สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการ Migrate VM จาก VMware ไป Microsoft HyperV แบบง่ายๆไม่ซับซ้อนโดยเราจะใช้เครื่องมือฟรีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า StarWind V2V Converter ก่อนเริ่มมีสิ่งที่ต้องเตรียมดังนี้ครับ 1. เตรียมเครื่อง Windows สำหรับติดตั้ง StarWind V2V Converter 2. VMware ESXi ที่มี VM ต้นทาง 3. Microsoft HyperV ที่เป็นปลายทาง 4. ต้องปิด VM ต้นทางก่อน Migrate เพื่อความปลอดภัย เมื่อติดตั้ง StarWind เสร็จแล้ว เปิดโปรแกรมขึ้นมาจะเจอหน้าตาแบบนี้ครับ เลือก Remote VMware ESXi Server or eCenter คลิก Next กรอก Hostname Username Password ของ VMware ESXi แล้วคลิก Nextเลือก VM ที่ต้องการ Migrate ไปยัง Microsoft HyperV แล้วคลิก Next เลือก Microsoft HyperV Server แล้วคลิก Next กรอก Hostname Username Password ของ HyperV แล้วคลิก Nextตั้งค่าสำหรับ VM ใหม่ ถ้าเสร็จแล้วคลิกปุ่มโอเคเมื่อตั้งค่า VM ใหม่เสร็จแล้วคลิก Convert กำลัง Migrate VM ไปยัง Microsoft HyperV กรุณารอสักครู่
Migrate VM เสร็จแล้วให้ทำการคลิกปุ่ม Finish จากนั้นทำการเปิด HyperV Manager ขึ้นมาเลือก VM ที่ได้ Migrate มาให้เปิดใช้งานจะเห็นได้ว่าสามารถใช้งานได้อย่างปกติสำหรับการ Migrate VM จาก VMware ESXi ไป Microsoft HyperV ด้วย StarWind V2V Converter ใช้งานง่ายมากไม่ต้องใช้ Tools ราคาแพงเหมาะมากสำหรับ POC Migrate ระดับเล็กกลาง Lab หรือ Production ที่วางแผนดีแล้วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยสวัสดีครับ